ครับนึกไงครับเนี่ยออกไปตกปลาแล้วเนี่ยอยากกินปลาสิแล้วถ้าเผื่อว่ามันได้เยอะๆก็ว่าจะทำเค็มให้พวกเรือไปกินที่กรุงเทพกันนะว่ามีความเป็นอยู่อย่างอานี่ก็ดีนะครับสบายดีสิเฮ้ยคนในวัยอย่างอาเนี่ยนะมันหมดความอยากไปแล้วตอนนี้ผีน้อยมันก็ทำการค้าขายได้ดีอาก็เลยยิ่งหมดห่วงพ่อไปตกปลาเหรอคะให้ม้วยไปด้วยคนเลยค่ะเอาสิลูกขึ้นมาเลยมาให้แม่ไปด้วยนะคะมีปลาการ์ตูนแน่เลยแน่ใจเหรอว่าเขาว่ายน้ำเป็นน่าจะว่ายเป็นนะคะยังไงพ่อก็ดูแลแม่ด้วยแน่ใจนะมันก็เกือบจะแน่ใจแล้วล่ะจ้ะพี่อีกนานนะไปก็ไปเนาะผีน้อยนะดีเหมือนกันอุ้ยแต่ก็เปียกสิจ้าพี่จะลงไปยังไงเปียกจะเรียกน้ำเลยเหาะมาสิเหาะไปก็ไปครับรองเท้ารองเท้าเดี๋ยวผมดูให้เอาไว้เนี่ยเหรอเดี๋ยวหายนะรองเท้าคู่นี้คู่ชีพนะนะห่วงรองเท้าผีน้อยนะเจ้าเนี่ยจริงๆเลยเชียวทีนี้นะกฎมันก็มีอยู่ว่านั่งนิ่งๆห้ามพูดห้ามทักห้ามทวงทั้งนั้นโอ้ยทำไมมันหลายอย่างนักนะทำไมล่ะจ๊ะพี่จะได้เอาเคล็ดไงเงียบๆเนี่ยมันจะได้โชคดีได้ปลามาเยอะๆอุ้ยทำไมห้ามเยอะแยะอย่างนั้นน่ะงั้นฉันขอมองหน้าพี่ก็แล้วกันนะจ๊ะอย่ามองนานก็แล้วกันอ๋อมองนานก็ไม่ได้งั้นฉันรักพี่เลยก็แล้วกันนะจ๊ะพี่สุยจ๋าได้ไหมจ๊ะไอ้เชือกข้างๆนะผูกข้อมือไว้นิดสิทำไมจ๊ะเดี๋ยวพอออกไปแล้วจะโยนแทนสมอหัวล้อกันพอยัง3 ตัวน่ะดันเรือไปสิไปแล้วได้ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายนะจ๊ะเด็กๆอยู่กันดีๆตามสบายนะพ่อไงป้าเด่นบ๊ายบายจ้าลุงม้วยอยู่ดีๆนะลูกนี่ผีน้อยดูน้องด้วยนะฝ่ายเราเมาแล้วเนี่ยเมาได้กินน้ำเขียวเอากว่าเปล่าเตะเอาวะนี่ขนาดหัวสั่งห้ามหนูยังขัดคำสั่งเลยเป็นป้าที่ดีมากเลยเห็นป้าเลยหัวมาโน่นเนี่ยจริงนะที่ถ้าถึงเมื่อก่อนแล้วก็มีใครมาบอกฉันว่าฉันจะได้กินโปรตีนของมะเตียงนะฉันรู้ว่าจิตตัวเองรู้สึกเจ็บแล้วก็ตื่นจากฝันสักทีว่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์ถึงขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหกันมันไม่ใช่พอโทรไปบอกปุ๊บเห็นเท้ามาเลยผัวเผลอทิ้งหมดเลยปล่อยได้ไงได้งานอย่างนี้ที่ขาดไม่ได้หรอกนี่ชีวิตหนึ่งมีหนเดียวรู้ไหมตายยาแม่เพนฉันได้ยินนะยะไม่ต้องเมาถึงขนาดนี้หรอกทั้งโต๊ะนั่นแหละเดี๋ยวแม่ก็ล่องโต๊ะเลยอย่าล้อโอ้ยน้องเป็นอะไรวะเตียงแหมพี่สุยค่ะพี่สุยดูพวกมันพูดสิคะชอบใจเว้ยเสือกลายเป็นแมวฉันว่านี่นะเป็นเล่นเด็กน้อยสวยมากกว่าเฮ้ยแต่เอาถึงมาอยู่ก็ดีนะเวลาที่เดือนเราไม่มีเงินเอาที่10ไว้ก่อนไงมันไม่ค่อยเลวยอดเยี่ยมเลยมองกันใจดียากเว้ยน้ำฟองยากว่ะขอโทษค่ะยากนะคะพี่พองค่ะแต่ถึงยังไงก็ต้องให้ตรงเวลานะคะพี่พองทำไมเบียร์มันเพี้ยนวะคุณลูกม้วยค่ะธุรกิจมันก็ต้องเป็นธุรกิจนะคะเอาจริงๆค่ะเฮ้ยพงทำไมเจ็กคงยังไม่ออกมาอีกวะช้าจังเลยเนี่ย
แกก็คงมุ่งทำลายของแกอยู่แหละหัวหน้าจุนมึงใจเย็นหน่อยดิวะอยากได้ของดีก็ไม่ต้องรีบลง5 ตีเขาโอเคแล้วเนี่ยสบายเลยเดี๋ยวก่อนนะยะฟังให้ดีนะ ใครที่จะแบบมาเป็นลูกเขยอ้วยเนี่ยนะจะขี้เกียจสันหลังยาวไม่ได้เด็ดขาดเลยจะต้องขยันทำมาหากินนะแล้วก็หาเงินมาเลี้ยงลูกอ้วยเยอะๆคุณแม่พี่สวยเนาะยันใส่ดีนะเปล่านะเองสวยว่ะเขาว่าหาใหม่เหรอไม่ได้แล้วอ่ะแม่คะพี่ตุ่นน่ะเขาได้เป็นนักเขียนของสำนักพิมพ์ใหญ่แล้วนะคะอุ้ยค่าเรื่องมันจะได้สกิสตางค์กันยะสู้ออกเงินกู้อย่างนี้ไม่ได้แล้วดีกว่าได้เยอะแน่เสียงค่ะคุณตุ่นคะจะได้ค่าเรื่องสกิสตางค์ก็ช่างแม่มันเถอะค่ะเชิญตามสบายนะคะคุณตุ่นค่ะวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะอาเจครับว่าไงครับว่าไงเรื่องอะไรวะเฮ้ยเรื่องเฮ้ยกินเหล้ากินปลากันไปก่อนที่ไหนโค้งแห้งกันทีด้วยเอาแก้วมาโอ๊ยแก้วมาเอาน้ำแข็งมาคอแห้งเป็นผงเล่นตัวมากไปแล้วเฮียใช้คอคิดเรื่องไงเมาเหล้าแล้วอารวาสพาไปนอนที่บ้านโอเคเอาเข้าดูกินก่อนดีกว่าวะมันใช่ช่วยจะมาคุยเลยได้อ้าวอย่างนี้นะนี่นะของอาหมวยนะตาจูนะเลิกน่ากลัวจะเป็นนี่ตำรานะเดือนหน้าแน่นอนเดือนหน้าเตรียมตัวให้พร้อมวางเป้าหมายให้ดีเรื่องวิแวบเป้าหมายอยู่ไหนแหมไม่เร็วต่อไปเป็นนี่อาซานี่เลิกเดียวกันเดี๋ยวอะไรกันล่ะฮะแหมพี่สุยค่ะคราวนี้ต้องขอนะคะนะพี่สุยนะกองเชียร์ว่าไงอาปังอาสุยน่ะเรื่องหยองดีกว่านะหยอง1หยอง2ตั้งใจหน่อยหยอง3ตั้งใจหยวนดีใจเขียนเลิกนี่เป็นเลิกดีกว่าดีใจแบบต่อไปเป็นเลิกของติดปากแต่หมดแล้วไอ้ถ้าอ่านต่อเราถือเป็นความลับใช่ไหมแจ๊กอะไรนี่ตกลงกันเลยแล้วกันตกลงกันเลยจะดูคือนี้ครับอะไรวะบอกว่าตอนนี้ผมกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถเลยนะครับเรื่องอะไรก็รออยู่แต่ว่าทุกวันนี้รออยู่แต่ว่าเขาจะเห็นหัวใจดวงน้อยหอยโป้มันหรือเปล่าเดี๋ยวอะไรวะอะไรขอมวยเอียงหัวหลบมาลมมันเล่นโกตลอดเลยนะนี่บอกมาดิให้เอาคืนไปนี่ข้าวหมดเลยไม่มีอะไรมากสบายไม่ต้องมาสนใจผมหรอกสบายเลยอะไรวะทำด้วยไอ้ผีน้อยดิยักษ์ค่ะพูดไปปากขออะไรนึกว่าอะไรไอ้ซิมซกหมอกแดง
เยี่ยมมันมาคอยเตือนให้เราเศร้าใจเมฆหมอกแห่งชีวิตก่อตัวมีจางหายใจจากตัวเรา พี่เดี๋ยวครับ พี่ไกด์หัวตั้งใคร ซอยวัดนี้ไปทางไหน นั่นไงมองไม่เห็นเหรอนี่ขึ้นหน้าโน่นมองโน่นเยาวะพาณิชย์เห็นยังรู้ยัง แล้วร้านกาแฟตังเตียล่ะครับ อีกไหมแล้วไปดังเสียนี่หันหลังนี่มองตรงไปเรื่อยตามนิ้วมองตามนิ้วพี่ไปเรื่อยมองไปเรื่อยสุดปลายนิ้วมองให้สุดปลายนิ้วกระดกหน้านิดนึงเห็นยังร้านกาแฟตังเสียอยู่งั้นถ้าไม่เจอนะไม่ต้องกินกาแฟไปกินนมดีกว่าเอาแล้วจบ แม่งดุชิบหายอย่าไปถือสาเขาเลยนะเขาเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะว่าแต่ว่าเรามาจากไหนอ่ะมาจากชรายครับอ๋อท่าทางจะเหนื่อยมากนะเนี่ยหิวด้วยก็เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้แล้วก็ถูกล้วงกระเป๋าไม่มีเงินเหลือสักบาทเลยพี่นัดเพื่อนไว้ที่ร้านกาแฟตังเตียนะฮะถ้างั้นพี่ให้เงินไปกินข้าวรับไว้เถอะนะเผื่อเพื่อนมันไม่มารอแล้วถ้าเกิดหางานทำไม่ได้นะก็ไปหาพี่ตามที่อยู่นามบัตรนี้ที่เป็นนักเขียนครับนี่น้องคือได้ชอบธุรกิจการค้าบอกพี่ได้เลยมาหาพี่ได้เลยนะคนแถวเยาวราชเนี่ยเขารู้จักพี่ดีพี่ชื่อโป๊จำพี่ไว้ดีๆนะน้องนะครับงั้นผมลาแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนจะรอโชคดีครับนะเฮ้ยโป๊หมายว่าสักวันหนึ่งเราคงเจอน้องคนนี้อีกนะก็เยาวราชมันแค่เป็นก็รู้เนี่ยแล้วก็ไม่เคยขาดคนด้วยใช่ว่ะเยาวราชนี่มันขี้เหงานะแต่เราก็รักเยาวราชว่ะขอเยาวราชแต่งงานสักทีวะไม่ไหวบ้างไปเถอะไปฮะฝ่าพายุที่มาบดบังคือความหวังแม้ไม่เลือนลางอาจจะท้อและต้องปวดร้าวแต่ต้องฟื้นเพื่อเดินต่อไปให้ความทุกข์มันเป็นบทเรียนที่สอนถึงความเป็นคนและสู้กันไปตราบชีวิตยังมีลมหา